พายเรือบอกรักนะครับคุณแม่นะครับหรือล่องเรือบอกรักแม่ท่านใดที่จะลงเรือก็ยินดีนะครับเดี๋ยวก็กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก็กำลังพาเรือไปรับบาตรที่หน้าเรือนี่ก็อีกประมาณสัก10 นาทีนะครับและตามที่เราบอกว่ามีปลาตะวันหน่อยลงกระดาษมีน้ำแล้วก็กระดาษเล็ก2 บาทปลาตะวันก็เราก็ได้จัดเตรียมชุดตักบาตรไว้ที่ละ25 บาทเราตามเรือเลยนะครับเรือทุกท่านวันนี้ก็ทำกิจกรรมเราจัดกิจกรรมเดินอยู่15 รูปนะครับรวมทั้งหมดมี10 วัดวันนี้นะที่มานะครับทางเรือก็จะมีอยู่4 ลำนะฮะท่านที่ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะจาก9 วัดนะครับที่มาร่วมรับบาตรนะโดยเทศบาลก็มีเจ้าหน้าที่เดินทางไปรับตั้งแต่ตี 5นะพระคุณเจ้าท่านก็จะมาร่วมกันครับอีก9 วัดแล้วก็มีบริจาคใช่เลยครับกลางให้พี่ดิ2 อะไรครับแล้วก็มีอีก1 วัดครับเป็นพระจากวัดนาคันจันทรีนะครับวัดนาคันจันทรีก็จะมีเดินร่วมด้วยนะครับแล้วก็ล่องเรือทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับนี่ก็เป็นบุญใหญ่นะที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับคือการจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติคุณแม่จัดให้มีพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับคุณแม่ดีเด่นประจำที่พระคุณเจ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ถินสารเจ้าหลวงปู่ตุ๋ยนะครับท่านก็อนุญาตให้เทศบาลมาจัดกิจกรรมวันแม่นะครับเนื่องจากว่าวันแม่ราคาไม่แพงมีที่จอดรถมากมายที่จอดรถนี่เป็น1,000 คันนะครับชุมชนก็ให้จอดเยอะแยะหลายที่เลยบอกรักแม่ที่กลางลำน้ำคลอง6 วาสายล่างนะครับไม่จำกัดนะครับท่านใดที่อยากจะไปกราบคุณแม่ในเรือท่าน้ำที่ตลาดริมน้ำแห่งนี้เสร็จแล้วท่านก็เดินไปที่หน้ากุฏิหลวงพ่อนะครับตรงเวทีกิจกรรมวันแม่ไปลงทะเบียนวันแม่ด้วยโยมทั้งหลายก็ร่วมจิตร่วมใจมาตักบาตรทำบุญประยุกต์กิจกรรมสนุกลงรับไป70 นาทีต่อไปนี้โยมทั้งหลายก็ควรน้ำรับผ่อนวาเดวะหาปุราปะเดปุเรนติสาคารานังเบตันวัสสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาจันโนสาภโลโกพยาสาเวเตอันตรายสาเวเตอุปัฏวาสาเวเตตุนิมิตาสามเดจะเป็นเย็นครับโอเคครับยิ้มครับสวยได้ไหมครับยิ้มเลยดิยิ้มหน่อยดิกันหน่อยดิยิ้มหน่อยลูกชายยิ้มหน่อยลูกชายยิ้มหน่อยเฮ้ยเทียบน้ำให้เรายิ้มเรือโลกยิ้มเรือโลกบอกรักแม่ดังๆหน่อยครับเห็นบอกรักแม่เลยรักลูกแม่รักกว่าอีกอ่ะครับรักแบงค์ด้วยแบงค์แต่ถ้าจบแล้วไปเปลี่ยนมาจบแล้วไปเอาด้วยมาคู่หนึ่งไปเอาโน่นไปเอาคู่สวยมาโน่นจะล่มตรงนี้แหละเพี้ยกกลับนะครับถือไพ่ดึงเรือไว้หน่อยตั้งลำตรงๆเลยล่ะ
อเสียงนะครับบอกรักแม่ดังๆครับดังๆกว่านี้ครับดังกว่านี้ครับรักแม่ครับรักแม่ครับ ให้แม่หน่อยแม่เวลาลูกหน่อยครับ ขอให้ได้มีความสุขความเจริญนะคะอายุยืนยาวนานมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขอให้มีความสุขค่ะ เรียกไปโทรเลยกอดแม่ด้วยครับบอกรักแม่ด้วยครับดังๆ ดังเตยรักแม่จะทำอะไรให้แม่มึงเนี่ยทำอะไรให้แม่มึง ทำอยู่ตลอดแล้ว ลูกก็ดีอยู่แล้ว หอมแม่สิ หอมแม่ป่ะหอมแม่หอมแม่หอมนี่หอมใหม่หอมใหม่หอมใหม่หอมแม่เขาไม่ดี